สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสิ่งมีชีวิตที่แบบว่ามหัศจรรย์มากๆเลยนะคะเหมือนหลุดมาจากนิยายเลยค่ะครับเจ้าตัวโอมหรือโอมนี่เองเป็นซาลาแมนเดอร์ถ้ำชนิดหนึ่งใช่ค่ะที่เขามีฉายาว่าลูกมังกรขาวอะไรแบบนั้นด้วยใช่ไหมคะสมัยก่อนนู้นใช่เลยครับคนสมัยก่อนนะแถบบอลข่านพวกสโลวีเนียโครเอเชียเขาเชื่อกันแบบนั้นเพราะเจอในถ้ำน้ำหินปูนแถวนั้นตัวมันก็ไม่ใหญ่มากนะคะยาวแค่ประมาณคืบกว่าๆเองหนักนิดเดียวไม่กี่กรัมเองครับแต่ความสามารถในการใช้ชีวิตนี่ตรงกันข้ามกับขนาดตัวเลยแบบ slow life สุดขั้วจริงๆอะค่ะน่าทึ่งมากเดี๋ยวเรามาลองเจาะลึกกันนะคะว่ามันพิเศษยังไงบ้างเริ่มจากรูปร่างหน้าตาก่อนเลยคือผิวเขาจะซีดๆชมพูโปร่งแสงเลยใช่ไหมคะครับเพราะอยู่ในถ้ำมืดตลอดชีวิตไม่เคยเจอแสงแดดเลยไม่จำเป็นต้องมีเม็ดสีแล้วเรื่องตาเขาแทบไม่มีแล้วฝ่อไปอยู่ใต้ผิวหนังเลยใช่ครับมองไม่เห็นอะไรแล้วแต่เดี๋ยวนะครับถึงมองไม่เห็นเขาก็มีวิธีรับรู้โลกที่น่าทึ่งมากมาทดแทนอืมก่อนไปถึงตรงนั้นที่เห็นเด่นๆเลยคือเหงือกที่เป็นผู้สีแดงสดข้างแก้มอันนี้คืออ๋อครับอันนั้นคือเหงือกภายนอกใช้หายใจกรองออกซิเจนจากน้ำเย็นๆช้าๆครับแล้วที่สำคัญเลยคือเขาไม่เหมือนซาลาแมนเดอร์ทั่วไปที่จะโตขึ้นแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างขึ้นบกใช่ไหมคะถูกต้องครับโอนี่อยู่ในสภาวะที่เรียกว่านิโอเทนีหรือเด็กถาวรคือคงลักษณะของตัวอ่อนไว้ตลอดชีวิตมีเหงือกมีหางไม่ขึ้นบกเลยโหสภาพเด็กถาวรนี่ก็น่าทึ่งแล้วนะคะครับแต่นี่ยังแค่น้ำจิ้มในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับสิ่งที่ทำให้โอมันฮือหามากๆคือความสามารถในการฟื้นฟูร่างกายฟื้นฟูร่างกายแบบไหนคะแบบว่างอกอวัยวะใหม่ได้สมบูรณ์เลยครับแขนขาขาดหางขาดงอกใหม่ได้หมดเลยโหสุดยอดเลยค่ะอันนี้คือนักวิจัยสนใจมากเลยใช่ไหมคะมากๆครับกำลังศึกษากันเข้มข้นเลยหวังว่าจะถอดรหัสกลไกนี้แล้วนำมาประยุกต์ใช้กับการแพทย์ของมนุษย์ได้ในอนาคตอืมหืมแล้วก็มีเรื่องอายุไขอีกที่ว่ากันว่าอยู่ได้เป็น100 ปีเลยใช่ครับคาดการณ์กันว่าถึง100 ปีหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำ ทำไมถึงอายุยืนขนาดนั้นล่ะคะหลักๆก็คือระบบเผาผลาญหรือเมตาบอลิซึมที่มันช้ามากๆมากๆครับเป็นการปรับตัวเพื่ออยู่รอดในถ้ำที่อาหารมันหายากจริงช้าขนาดไหนพอจะบอกได้ไหมคะๆลองคิดดูนะครับมันอดอาหารได้นานเป็น10 ปี10 ปีเหรอคะโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับอาศัยพลังงานจากไขมันไกลโคเจนที่สะสมไว้ แล้วก็ลดการทำงานทุกอย่างของร่างกายลง หัวใจก็เต้นช้าลงมากๆ แล้วในสภาพแวดล้อมในถ้ำที่มันทั้งมืดทั้งเย็นอุณหภูมิแค่8-11 องศาแถมออกซิเจนก็น้อยอีกเขาอยู่ได้ยังไงคะเก่งมากครับ มันลดการใช้ออกซิเจนลงเหลือแค่ประมาณ 2-5% ของระดับปกติเท่านั้นเอง คือแทบจะจำศีลเลย อ๋อแล้วร่างกายก็มีระบบซ่อมแซม DNA ที่เสียหายได้ดีเยี่ยม บวกกับมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก นี่ก็เป็นอีกปัจจัยที่ช่วยเรื่องอายุยืนแล้วก็ลดความเสี่ยงมะเร็งด้วยครับ โหครบเครื่องเรื่องการเอาตัวรอดจริงๆค่ะทีนี้กลับมาที่เรื่องประสาทสัมผัสค่ะตาก็มองไม่เห็นแล้วเขาเห็นหรือรับรู้โรครอบตัวในความมืดสนิทได้ยังไงคะเขาพัฒนาสัมผัสอื่นขึ้นมาทดแทนได้แบบสุดยอดมากครับ ผิวหนังนี่ไวต่อการเปลี่ยนแปลงแรงดันน้ำมากๆ เหมือนมีเสาอากาศทั่วตัวเลย อืมแล้วก็ยังรับรู้คลื่นไฟฟ้าอ่อนๆที่สัตว์เล็กๆพวกกุ้งพวกหนอนในถ้ำปล่อยออกมาได้ด้วยโหมีพลังพิเศษเหมือนในหนังเลยนะครับเนี่ยเขายังได้ยินเสียงความถี่สูงได้ด้วยโดยรับการสั่นสะเทือนในน้ำผ่านกระดูกกะโหลกโดยตรงเลยฟังดูแล้วเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาวเลยอะครับเนี่ยแต่ก็น่าเป็นห่วงเพราะปัจจุบันมันก็ถูกคุกคามเยอะทั้งจากมลพิษที่ซึมลงไปการเปลี่ยนแปลงสภาพถ้ำหรือแม้แต่การรบกวนจากมนุษย์ที่เข้าไปในถ้ำการอนุรักษ์โอมก็เลยสำคัญมากๆไม่ใช่แค่เพื่อตัวมันเองแต่เพื่อระบบนิเวศใต้ดินทั้งหมดด้วยนะคะถูกต้องครับเป็นระบบที่เปราะบางแล้วเรายังรู้จักน้อยมากวกกลับมาที่ความ slow life วงจรชีวิตเขาก็น่าจะช้าตามไปด้วยใช่ไหมคะได้ยินว่าแทบไม่ขยับตัวเลยใช่ครับเคยมีงานวิจัยติดเครื่องติดตามดูพบว่าบางตัวนี่ทั้งปีแทบไม่ได้ขยับไปไหนเลยเคลื่อนที่ไม่ถึง5 เมตรฮะ5 เมตรทั้งปีแล้วเรื่องสืบพันธุ์ล่ะคะ
อันนี้ก็สโลว์เหมือนกันครับ ตัวเมียจะวางไข่แค่ทุกๆ12ถึง14 ปีโดยประมาณ โหนานมาก แล้ววางทีละเยอะไหมคะ ก็ราวๆ30ถึง70 ฟอง แล้วลูกที่ฟักออกมาก็ใช้เวลาอีกตั้ง12 ปีกว่าจะโตพอที่จะสืบพันธุ์ได้ โห เป็นการลงทุนชีวิตที่ยาวนานจริงครับ แต่มันก็สมเหตุสมผลในโลกของมันนะ เพราะในถ้ำศัตรูตามธรรมชาติแทบไม่มี มันเลยไม่ต้องรีบโตรีบขยายพันธุ์ ใช้กลยุทธ์แบบค่อยเป็นค่อยไป รอเหยื่อว่ายผ่านมาเอง ๆ ฟังมาทั้งหมดนี่โอมคือสุดยอดของการปรับตัวจริงๆนะคะ อายุยืน ฟื้นฟูร่างกายได้ มีประสาทสัมผัสพิเศษ ใช้ชีวิตแบบประหยัดพลังงานสุดๆ เป็นกลยุทธ์ที่เวิร์กมากในโลกของเขา ครับ น่าทึ่งมากจริงๆ พาให้คิดต่อนะครับว่า ถ้าสมมุติมนุษย์เรามีความสามารถแบบโอมบ้างจะเป็นยังไง นั่นสิคะ ลองคิดเล่นๆดู ถ้าเราอายุยืนเป็นร้อยๆ ปี แขนขางอกใหม่ได้ ครับ แต่ต้องแลกกับการใช้ชีวิตที่แบบว่าช้ามากๆ เคลื่อนไหวน้อย อยู่ในที่จำกัด การสืบพันธุ์ก็นานๆที ปฏิสัมพันธ์ทางสังคมก็น้อยลงมาก มันจะคุ้มไหมคะ ถ้าต้องแลกกับประสบการณ์ชีวิตที่เรามีกันทุกวันนี้ ความหลากหลาย สีสัน การเรียนรู้ความสัมพันธ์ต่าง ๆ นั่นน่ะสิครับ มันก็เป็นคำถามที่น่าคิดนะ ความสามารถพิเศษพวกนั้นอาจจะดูดี แต่รูปแบบการใช้ชีวิตที่ต้องแลกมา มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์เราต้องการก็ได้ ๆ จริงค่ะ เรื่องของโอมนี่ทำให้เห็นเลยว่าคำว่าความสำเร็จในการอยู่รอดของสิ่งมีชีวิตนี่มันมีหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ ใช่ครับ การปรับตัวมันน่ามหัศจรรย์จริง ค่ะ การได้เรียนรู้เรื่องราวสุดขั้วแบบโอม ถึงเราอาจจะไม่ได้อยากใช้ชีวิตแบบนั้นเป๊ะๆ แต่มันก็เปิดโลกทัศน์ให้เราทึ่งกับการปรับตัว เราก็เห็นคุณค่าของความหลากหลายในวิถีชีวิตบนโลกเราจริงๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ